ภายในป่าลึกอันมืดสนิทแล้วถูกปิดคุมไปด้วยม่านลัตติการเสียงนกกลางคืนแว่วอยู่ไกลๆกล้อเคลียกับเสียงจักจั่นที่ดังไม่รู้จบณริมทานสายเล็กนั้นมีกระท่อมไม้เก่าๆตั้งอยู่พลานคำพายชายกลางคนล่างกำยำกำลังนั่งเช็ดปืนคู่กายอย่างสงบใบหน้าอันเคร่งครึ้มของเขาเมื่อสะท้อนกับแสงของไฟจากกองฟืนทำให้ดูกลืนไปกับผืนป่าอย่างแยกไม่ออกคืนนั้นเขามีเพื่อนร่วมกองไฟก็คือพลานเฒ่าพลานป่าจากหมู่บ้านใกล้เคียงที่มาขอพักหลบฝนชั่วคราวทั้งสองนั่งสุมไฟกันอย่างเงียบๆทำให้บรรยากาศรอบๆอบอวลไปด้วยความอึมครึมจนกระทั่งเสียงแหบพร่าของพลานเฒ่าเอ่ยขึ้นไอ้คำพายข้ารู้มาว่าเองกำลังตามหาเหล็กไหลเพลิงอยู่พลานคำพายเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาสีดำครับลีมองพลานเฒ่าด้วยความสงสัยพลานเฒ่ารู้ได้ยังไงว่าข้ากำลังตามหาของวิเศษนั้นอยู่ข้ารู้ได้ยังไงนั้นช่างมันเถอะแต่ข้าอยากจะบอกว่าถ้าคิดจะมีชีวิตที่ปกติสุขก็ให้เลิกตามหามันซะพูดแบบนี้แสดงว่าพลานเฒ่าเคยเห็นมากับตาอย่างนั้นหรือก็ใช่นะสิวะมีครั้งหนึ่งข้าบังเอิญไปเจอถ้ำในป่าลึกจึงเข้าไปอาศัยหลับนอนแต่ทว่าจู่ๆก็เหมือนกับมีแสงสว่างสีแดงลอดออกมาจากท้ายถ้ำด้วยความสงสัยข้าจึงได้เดินเข้าไปดูก็พบกับก้อนเหล็กสีแดงฉานราวเปลวไฟลอยอยู่ภายในถ้ำตอนนั้นข้าก็นึกถึงตำนานเหล็กไหลเพลิงขึ้นมาทันทีพลานคำพายขมวดคิ้วแน่นกว่าเดิมเมื่อได้ยินถ้อยคำนั้นเขากำลังจะอ้าปากถามต่อว่าเหตุใดพลานเฒ่าถึงไม่นำเหล็กไหลเพลิงนั้นออกมาจากถ้ำแต่กลับต้องสะดุ้งวาบเมื่อแสงไฟจากกองฟืนสะท้อนให้เห็นใบหน้าของพลานเฒ่าในมุมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นรอยยับย่นที่เคยดูเหมือนคนแก่ธรรมดาตอนนี้กลับซีดเผือกคล้ายผิวหนังที่ไหลเลือดไปหล่อเลี้ยงถ้าไม่อยากมีชะตากรรมเดียวกับข้าก็เลิกตามหามันซะพลานเฒ่าหันมาช้าๆรอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยให้เห็นเหงือกดำที่ไหลสี่ฟันกองไฟที่ลุกโชติช่วงเมื่อครู่กลับมอดดับพลึบลงในพริบตาความมืดเข้าปกคลุมกระท่อมริมลำธารถูกโอบลัดไว้ด้วยบรรยากาศอันเย็นเยือกเสียงนกกลางคืนขาดหายไปพร้อมกับร่างของพลานเฒ่าเหลือแค่เพียงเสียงหัวเราะต่ำๆที่ค่อยๆเลือนหายไปแล้วกับสายหมอกจะผีหรืออะไรก็ห้ามข้าไม่ได้ของวิเศษนั้นจะต้องเป็นของข้าเท่านั้นม่านลัตติการอันมืดทึบยังคงสถิตคล้ายจะไม่มีวันจางหายพลานกำพายเดินฝ่าป่าลึกไปตามทางดินที่ชื้นแฉะอย่างไม่เกรงกลัวสำหรับพลานคำพายนั้นกลางคืนก็เปรียบเสมือนกับกลางวันเพราะว่าว่านยาแปลกประหลาดที่เขาได้ดื่มเข้าไปก่อนออกเดินทางได้ขยายม่านตาของเขาจนดวงตาดำสนิทส่องประกายแวววาวเหมือนกับดวงตาของสัตว์ร้ายที่เล่นกายในลัตติการทันใดนั้นพลานคำพายก็หันควับไปที่ด้านหลังทันทีใครนะภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าของพลานคำพายคืออมนุษย์ร่างกายสีเขียวผมเผ้ายาวลุงลังดวงตาสีแดงเข้มราวกับสีเลือดและที่โพรงจมูกของมันมีแสงสว่างของไฟสีเหลืองส้มส่องลอดออกมาทันทีที่หางตาของพลานคำพายเห็นมือก็ลั่นไกออกไปโดยอัตโนมัตินับว่าเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วกว่าบรรดาพลานทั่วไปมากกระสุนปืนทำอะไรผีเป้ายังฆ่าไม่ได้หรอกตายซะเถอะมึงผีเป้าพุ่งเข้าไปโจมตีด้วยความรวดเร็ว
แต่ทว่าเพียงก้าวเท้าออกไปร่างของมันก็ทรุดลงกับพื้นทันที อะไรกัน ทำไมกระสุนปืนถึงมีผลกับข้าได้ เจ้าเป็นใครกันแน่ พลานคำพายสยะยิ้มพร้อมกับเดินย่าง3 ขุมเข้าไปใกล้กับผีเป้าแต่ทันใดนั้นผีเป้าก็ฝืนลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีออกไปอีกทางหนึ่งหนีข้าไม่พ้นหรอกใครคิดขวางทางข้าไม่มีรอดสักลายพลานคำพายเดินตามรอยเลือดสีเขียวเป็นทางไปอย่างเยือกเย็นเพราะรู้ดีว่าหากมันรอดไปพาพวกมันมาสมทบนั้นสถานการณ์จะเปลี่ยนทันทีจนเมื่อล่องลอยสิ้นสุดลงเขาก็พบร่างของผีเป้าฟุบลงอยู่ที่พื้นอย่างอ่อนละทวยแต่ทว่าเบื้องหน้าของผีเป้านั้นกลับมีกรดของพระธุดงค์กลางอยู่โยมปล่อยผีเป้าตัวนี้ไปเถอะนะอาตมาขอบิณฑบาตพลานคำพายไม่สนคำกล่าวนั้นจึงยกปืนขึ้นเล็งพร้อมกับลั่นไกออกไปทันทีแต่ทว่าปืนที่พลานคำพายใช้เกิดขัดลำกล้องขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุพลานคำพายจึงลดปืนลงมองหน้าพระธุดงค์ที่นั่งอยู่ในกรดอีกครั้งก่อนที่จะเดินหันหลังจากไปผีเป้าจึงอาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีหายเข้าป่าไปในความมืดประเดี๋ยวก่อนโยมที่โยมจะไปนั้นอันตรายมากเหล็กไหลเพลิงนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวท่านเป็นพระอย่ามายุ่งเรื่องของทางโลกอาตมาก็ไม่อยากที่จะยุ่งหรอกแต่ก็อยากจะขอเตือนโยมเอาไว้ว่าถ้ำที่โยมกำลังจะไปน่ะมียักษ์ผู้มีฤทธิ์มากเฝ้าอยู่พลานคำพายชะงักเท้าฟังคำเตือนของหลวงปู่พระธุดงค์อยู่เพียงครู่ก่อนจะหันหลังเดินจากไปด้วยท่าทีแข็งกร้าวดวงตามุ่งมั่นดังผู้ไม่เคยยอมก้มหัวให้กับผู้ใดหากแต่พลานคำพายกลับไม่รู้เลยว่าสิ่งที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของพระธุดงค์ชราก็คือร่างของพลานคำพายที่ไร้ซึ่งศีรษะประดับอยู่บนบ่าเฮ้ยกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมลึกเข้าไปในป่าดงดิบเสียงสัตว์กลางคืนค่อยๆจางหายเหลือเพียงเสียงลมพัดลอดช่องไม้ใหญ่ดังหวีดวิวราวกับบทสวดอาถรรพ์พลานคำพายก้าวฝ่าป่าลึกไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็พบกับหน้าผาสูงตะงานตัดขวางเส้นทางและเบื้องหน้าก็คือปากถ้ำมันมืดมิดขนาดใหญ่พอให้ช้างทั้งเชือกเดินลอดเข้าไปได้กลิ่นอับชื้นปนคาวเลือดโชยออกมาขับให้บรรยากาศรอบข้างดูกดดันแต่พลานคำพายก็ยังคงก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวังในมือกุมปืนยาวเอาไว้นั่นส่วนนิ้วก็ชี้เข้าไปในโกรงไกเตรียมยิงทันทีหากพบกับสิ่งผิดปกติใครกล้ามารุกล้ำถ้ำของข้าเสียงคำรามดังกึกก้องตามมาด้วยแรงสั่นสะเทือนไปทั่วผนังถ้ำร่างยักษ์มือมาสูงใหญ่ผิวดำค้ำราวกับเหล็กเผาไฟโผล่พ้นความมืดออกมาดวงตาแดงฉานวาวโลดเขี้ยวงงยาวดุจเขี้ยวของพยัคฆ์ในมือถือกระบองด้ามใหญ่ที่สลักอักขระเล่นลับเอาไว้มันฟาดลงที่พื้นตูมเดียวทำให้ฝุ่นดินปลิวฟุ้งไปทั่วถ้ำแน่จริงก็ออกมาข้าพลานคำพายเจ้าของเหล็กไหลเพลิงมาถึงแล้วยักษ์หัวเราะก้องร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแข็งเล่าหินผาค่อยๆก้าวออกมาจากด้านในถ้ำช้าใจกล้าผิดมนุษย์มนาน้ำหน้าอย่างเจ้าจะเอาเหล็กไหลเพลิงไปทำไมแต่ถ้าอยากได้จริงๆก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนพลานคำพายไม่พูดตอบอะไรแต่ล้วงมือเข้าไปในย่ามนำว่านยามาเคี้ยวไว้ในปากมือก็ยกปืนขึ้น
แล้วก็ยิงกระสุนเสกที่ลงคาถามาแล้วนับร้อยครั้งไปยังยักษ์ตนนั้นเสียงปืนดังสนั่นก้องสะท้อนไปทั่วถ้ำกระสุนทุกนัดที่กระทบกับผิวหนังของยักษ์จะแตกเป็นแสงไฟจนเกิดแผลสีแดงฉานพุดขึ้นทั่วร่างของยักษ์ตนนั้นแต่ยักษ์ก็ยังคงฟาดกลับมาด้วยกระบองอาคมด้วยเช่นเดียวกันทำไมเนื้อหนังมันถึงได้ทนจังวะตีไปกี่ทีก็ลุกขึ้นมาได้ การต่อสู้ดำเนินไปเหมือนจะไม่มีวันจบพลัดกันลุกผัดกันรับอยู่อย่างนั้นสุดท้ายยักษ์เฝ้าถ้ำก็ต้องสุดกายลงพ่ายแพ้ให้กับความสู้ไม่ถอยไม่ยอมแพ้ของพลานคำพาย ข้ายอมแพ้แล้วไม่รู้ว่าเจ้าใช้พลังใจแบบใดถึงสู้ได้ไม่มีถอยเช่นนี้อ้าวนี่คือเหล็กไหลเพลิงที่เจ้าต้องการพลานคำพายเสถอยหอบหายใจทีเลือดซึมออกมาจากมุมปากร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลสาหัสแต่ดวงตายังคงเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและเบื้องลึกของถ้ำก็มีแสงสีแดงเพลิงค่อยๆลอยปรากฏขึ้นพลานคำพายกัดฟันยื่นมือคว้ามันไว้ความร้อนแล่นปราดเข้ามาในร่างจนเนื้อหนังพองแต่พลานคำพายก็ยังทนฝืนกอดมันเอาไว้กับอกจนร่างแทบแหลกสลายแต่ก็ยังฝืนหอบหายใจเดินออกจากถ้ำด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังเมื่อพลานคำพายหลุดออกมาจากถ้ำร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลชะกันก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทนต่อไปได้จึงล้มลงอยู่ตรงนั้นแต่ทว่าดวงตายังคงมุ่งมั่นไม่สั่นไหวทันใดนั้นจู่ๆร่างของพระธุดงค์ชราก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเหมือนกับว่าท่านรอพลานคำพายอยู่ก่อนแล้วโยมปล่อยวางเสียเถอะเหล็กไหลนี้มีอานุภาพมากนักโยมถือไว้ไม่ไหวหรอกไม่มันเป็นของข้าไม่มีวันปล่อยมันเด็ดขาดอาตมาขอถามหน่อยโยมจะเอาไปทำไมกันมันคุ้มค่ากับชีวิตที่โยมต้องเสียไปแล้วหรือพลานคำพายกัดฟันแน่นเลือดยังคงไหลไม่หยุดแต่ก็ยังฝืนยกมือที่สันลิกขึ้นพนมไหว้พระธุดงค์ชราหลวงปู่เหล็กไหลเพลิงชิ้นนี้สำหรับข้ามันก็เป็นเพียงก้อนหินก้อนกรวดเท่านั้นแต่กับลูกชายของข้าที่นอนป่วยอยู่นั้นมันเปรียบเสมือนกับยาชุบชีวิตท่านช่วยนำเหล็กไหลเพลิงนี้ไปให้ลูกชายข้าทีเถิดข้าไปต่อไม่ไหวแล้วน้ำตาหยดหนึ่งไหลลิ้นออกจากหางตาของพลานคำพายสะท้อนกับแสงแดงเพลิงจากเหล็กไหลจนวาววับพระธุดงค์ชราเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะพยักหน้าช้าๆอาตมาจะทำตามที่โยมขอทันใดนั้นร่างพลานคำพายก็สิ้นเลี่ยวแรงลมหายใจเฮือกสุดท้ายดับลงแต่ทว่ายังคงยิ้มบางๆที่มุมปากแล้วกับหมดห่วงทุกอย่างแล้วหลายวันต่อมาที่บ้านไม้กลางหมู่บ้านเล็กๆพระธุดงค์ชรานำเหล็กไหลเพลิงมาวางอยู่บนอกของเด็กชายผู้ป่วยนักแสงแดงเพลิงแผ่วเบาค่อยๆสว่างขึ้นห่อหุ้มร่างเล็กนั้นความร้อนที่เคยเผาร่างกลับกลายเป็นความอบอุ่นอ่อนโยนโลคาพยาธิที่ฝังลึกในกายค่อยๆมาลายหายไปไม่นานนักเด็กชายก็ลืมตาขึ้นน้ำใสๆไหลอาบแก้มและสิ่งแรกที่พูดออกมาจากปากที่พูดไม่ได้มานานก็เอ่ยขึ้นว่าพ่ออยู่ไหนพระธุดงค์เอื้อมมือวางบนศีรษะเด็กน้อยเบาๆด้วยความเมตตาอาทรโยมพ่อได้ฝากเจ้าไว้กับอาตมาแล้ว
จากนี้ก็จงติดตามอาตมาไปศึกษาเล่าเรียน ฝึกฝนและขัดเกลาจิตใจ ให้โยมพ่อได้สบายใจเถิด เด็กน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้นกราบแทบเท้าของพระธุดงค์แล้วท่านก็บวชเด็กน้อยเป็นสามเณรออกเดินธุดงค์ร่วมทางไปในสายธรรมคืนนั้นเองเมื่อสามเณรน้อยหลับตานิมิตหนึ่งก็ปรากฏขึ้นร่างของพรานกำพร้ายผู้เป็นบิดายืนสง่างามท่ามกลางแสงเรืองรองเขายิ้มให้กับสามเณรอย่างอบอุ่นลูกพ่ออยู่กับหลวงปู่อย่าดื้อนะทุกครั้งที่เจ้าสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมพ่อจะคอยโมทนาอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนแล้วร่างนั้นก็ค่อยๆลอยเลือนหายไปบนฟากฟ้าท่ามกลางแสงสว่างอันอ่อนโยนสามเณรพลันสะดุ้งตื่นที่แก้มยังคงเปื้อนรอยน้ำตาแห่งความคิดถึงเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าอันกว้างไกลที่ถูกประดับไว้ด้วยดวงดาวพล่างพลาวดุจเพชรในราตรี